คลิปวิดีโอต่อไปนะคะเห็นผู้โดยสารที่คาดว่าน่าจะเป็นชายตะวันตกก็กำลังชกต่อยกันค่ะบนเครื่องบินสายการบิน All Nippon Airways หรือว่า ANA นะคะที่บินจากเส้นทางญี่ปุ่นไปถึงสหรัฐค่ะวิดีโอที่แชร์ในโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นผู้โดยสารชายที่สวมเสื้อลายดอกสีแดงเข้าไปชกหน้าผู้โดยสารชายที่สวมเสื้อยืดสีดำก่อนที่เขาจะโดนชายเสื้อดำสวนเอาบ้างจนกระทั่งพนักงานต้อนรับหญิงต้องเข้าไปห้ามปรามโดยไม่ทราบสาเหตุของการทะเลาะวิวาทแต่ว่าก็มีเสียงของชายเสื้อดำบอกว่าให้เอาตัวคู่กรณีนั้นลงไปจากเครื่องบินค่ะสื่อท้องถิ่นญี่ปุ่นรายงานว่าผู้โดยสารชายชาวอเมริกันวัย 44 ปี ที่อยู่บนเที่ยวบิน NH6 ของ All Nippon Airways จากสนามบินนานาชาตินาริตะที่บินไปยังสนามบินนานาชาติลอสแอนเจลิสถูกควบคุมตัวเมื่อวันจันทร์และถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นชายที่สวมเสื้อลายดอกสีแดงนอกจากนี้เขาก็ยังถูกพิจารณาว่าเป็นภัยคุกคามด้านความปลอดภัยทั้งที่แล้วก็มีอาการเมาไม้นะคะแล้วก็ยังบีบคอพนักงานคนหนึ่งด้วยค่ะ